จะบอกว่าแบตเตอรี่มีไฟไหมถ้าขึ้นเขียวเนี่ยตาแมวนี่จะวัดแค่ช่องเดียวมันไม่ได้วัดทุกช่องบางทีตาแมวนี่เขียวปั๊บแต่มันวัดช่องนี้ช่องนี้มันยังดีช่องอื่นไม่มีไฟ